5 เหตุผลที่ต้องดูเTUEN Travel Bad Bad World ตอนตรอกทอร์นาโดคนล่าพายุอย่างแรกมันคือการล่าทอร์นาโดอะแกยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำแน่นอนในประเทศไทยแต่ถ้ามีก็แปะลิงก์ไว้ให้ดูด้วยนะข้อ2นี่คือTUEN Travel Bad Bad World ตอนที่ภาพสวยที่สุดตอนอื่นว่าสวยแล้วตอนนี้ซูเปอร์ข้อที่3นี่คือการเดินทางที่ทุกคนทำตามได้สงครามนี้ผมไม่อยากให้ไปเลยแต่ล่าทอร์นาโดนี่สักครั้งเถอะครับในชีวิตสุดยอดครับผมมันบริหารอะไรวะข้อที่4ตอนที่อื่นเป็นตอนระหว่าง ข้อที่4ตอนอื่นเป็นมนุษย์รบกับมนุษย์ตอนนี้เป็นมนุษย์รบกับธรรมชาติเราจะมีทางสู้ได้หรือไม่ข้อที่5นี่คือตอนสุดท้ายในครึ่งซีซั่นแรกหลังจากนี้เราจะพัก Bad Bad World กัน2 เดือนเพราะว่าทำไม่ทัน เพราะฉะนั้นไม่อยากคิดถึงกันมากเกินไปดูกันเถอะครับกับTUEN Travel Bad Bad World ตอนที่4ตรอกทอร์นาโดคนล่าพายุ